ขับรถแล้วไม่ต้องเปิดแอร์เปิดกระจกพูดมากกับด็อกซอนแม่ด็อกซอนแม่ด็อกซอน One, two, three, let's go. พอใจกับผลงานหรือไม่อธิบายผลงานตัวเองที่เกิดขึ้นในวันนี้ด้วยดีกว่าไหมตอนที่เริ่มแต่งงานแต่งงานทุกคนสักขีพยานนะคะมันก็พูดผิดกันเชิญค่ะนี่ก็แล้วแต่วันนะแต่ส่วนใหญ่จะขี้เกียจแล้วเน้นใส่แล้วนั่งสบายมากกว่าเช่นวันที่ไปกอเกตวันนั้นใช่ไหมวันที่ไปกอเกตใส่ไหมคะกางเกงใครก็ไม่รู้เหมือนกันหยิบมาเสื้อคือเมื่อคืนก่อนที่ไปกอเกตคุณนอนด้วยกันใช่ไหมคะแยกแป๊บได้ไหมเดี๋ยวยืนตรงนี้ให้มามีอะไรอย่าลืมเอาเสื้อมาคืนนะความรู้ของทุกคนว่าใครเป็นรองกัปตันนะเดนิสแล้วกัปตันล่ะพี่ปาเดี๋ยวอย่าเพิ่งทุกคนเปี่ยมได้ยินข่าวมาแววๆว่ากัปตันกับรองกัปตันเขาแต่งงานกันแล้วอะไรเนี่ยตายแล้วเพิ่งรู้ตัวว่าอยู่ระหว่างกลางขออภัยนะคะไม่อยากเป็นกขอคอค่ะโอ้โหแป๊บระดับนี้มันต้องความประทับใจของหนูคงอยู่ทุกไลฟ์แหละแต่ที่สุดก็คือปีใหม่เพราะว่าพี่ปันกับพี่เจนิสประกาศแต่งงานกันสุดยอดมากค่ะแล้วก็บอกว่าชอบวันสงกรานต์ด้วยเพราะว่ารู้สึกว่า BNK48 รักษาความเป็นไทยบอกรักเธอทุกวันได้ยินฉันบ้างไหมเธอปันไม่คิดถึงวันนี้ประกาศแต่งงานเนาะผมจะไม่ชงนะครับผมจะไม่ชงเลยผมจะไม่ชงแถลงอะไรผมจะไม่ชงแถลงอะไรหน่อยโทษฮะมีคนกระซิบมาผมไม่ได้ตั้งใจไกลนะครับแอบคิดถึงเธอทุกวันบอกรักกันทีได้ไหมพี่แคนคะพูดขอบคุณทุกคนเลยฉันดูสวยบ้างได้ไหมแกเจนนี่ตบหัวปันหน่อยไม่กล้าเมื่อกี้ปันหลบเองแต่ว่ามันโดนพอดีจริงๆมันไม่ได้แรงขนาดนั้นลองไปดิคือเราจะหลบหรือว่าจะให้ตบจริงไม่ให้ตบแหละหัวทันศักดิ์สิทธิ์โดนไปได้มันแค่นี้แล้วหนูกำลังจะหลบแล้วมันโดนพอดีจริงๆไม่ได้เอาบ้างเอาไปเลยโตนี่เรียกผักเว้ยเฮ้ยไม่ชอบมูฟเมนต์ของมันนะแดนไม่ตายคุณจอนอครับคุณจอนอว่าคืนคุณส่งสติกเกอร์อะไรมาครับไม่บอกคุณส่งสติกเกอร์อะไรมาให้ผมครับไม่จะบอกครับมีตังคุณครับเลิกเล่นเกมแล้วไปอาบน้ำได้แล้วครับไม่งั้นคุณก็ต้องเล่น Dragon Nest M นะครับเดี๋ยวคุณจะมาเล่นเกมอื่นไม่ได้สิไม่ได้คุณต้องเล่น Dragon Nest M นะตั้งแต่เจอเธอใจก็คอยเพ้ออยากเจอทุกทีเลยไปเธอนั้นคือดวงใจหวังเพียงพบเจอเห็นเธอใกล้ๆได้แต่บอกรักเธอเพียงแค่ข้างเดียวเธอคือความฝันคนที่เรานั้นแอบเพ้อละเมอบ่อยๆแต่ทำได้เพียงแค่คอยให้เธอหันมาสบตาสักหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันเฝ้าฝันถึงภาพเธออยู่เส
มอแม้ตอนที่นอนหลับไหลอยากจะรู้เธอเป็นอย่างฉันบ้างไหมอยากจะรู้ใจเธอฝันถึงงานแต่งงานของเราฝันว่าเราจับมือด้วยกันและยังคงฝันว่ามีสักวันที่ฉันได้นั่งดูหนังข้างเธอฝันให้มีครอบครัวของเราฝันว่าเราแก่ไปด้วยกันนั่นเป็นเรื่องราวความฝันจากฉันก็กลัวว่าอาจจะคิดมากไปได้โปรดเข้าใจ